ไหมนอเธอเมื่อวันจันทร์ที่แล้วสองเรายังได้เจอเธอส่งยิ้มมานั่งอยู่คนเดียวเลี้ยวมองที่หน้าต่างหากมีเธอข้างๆก็คงจะสุขใจเธอคงไม่รู้ว่าฉันเองยังไม่มีใครหากเป็นเธอก็คงเข้าทีเธออาจจะมีใครคนนั้นที่แสนดีส่วนฉันคนนี้ก็คงจะเศร้าใจเธออาจจะมีแฟนแล้วก็เป็นได้ก็ยังสงสัย